กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านดุจสายน้ำที่ไหลเอื่อยหลังจากการล่มสลายของวิหารมหาเทพและการอุบัติของความสมดุลครั้งใหม่เย่เทียนและมู่หลงเสวยได้เร้นกายจากโลกเบื้องบนลงสู่หมู่บ้านสันติวารีหุบเขาเร้นลับที่ถูกโอบล้อมด้วยปราการธรรมชาติที่นี่อดีตจักรพรรดิโอษฐ์ใช้ชีวิตในฐานะหมอยาพเนจรผู้สมถะพลังระดับตัดวิญญาณที่เคยสั่นสะเทือนฟ้าดินบัดนี้มิได้สูญหายแต่กลับถูกบีบอัดและกลั่นกรองด้วยวิถีแห่งธรรมชาติจนกลายเป็นจุดแสงเล็กเท่าเมล็ดข้าวสถิตอยู่ณใจกลางวิญญาณมันสงบนิ่งแต่ว่าหนาแน่นและหนักอึ้งยิ่งกว่าขุนเขาหมื่นลี้เย่เทียนใช้ผ้าป่านสีเทาพันปิดดวงตาไว้ตลอดเวลาอ้างแก่ชาวบ้านว่าดวงตาบอดแสงจากการปรุงยาผิดพลาดทว่าความจริงคือเพื่ออำพรางเนตรดาราสวรรค์ที่ส่องสว่างเกินกว่าปุถุชนจะทนมองยามค่ำคืนที่ความสงบถูกพรากไปกลิ่นกำยานหอมละมุนที่เคยอบอวลในกระท่อมยาได้ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นคาวเลือดและเปลวเพลิงที่ลุกโชนเสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังระงมไปทั่วหุบเขาเมื่อสมาคมศิลาโลกันทันกองกำลังทมิฬที่สวมเกราะศิลาสีดำขลับบุกเข้าจู่โจมดุจมัจจุราชพวกมันมิได้มาเพื่อทรัพย์สินแต่มาเพื่อตามหาโอสถสยบโกลาหลที่ลือกันว่าถูกซุกซ่อนไว้ในหมู่บ้านแห่งนี้หาให้พบใครที่ขัดขวางให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขี้เถ้าเสียงคำรามของหัวหน้าหน่วยนักฆ่าดังขึ้นพร้อมกับดาบศิลาที่ฟาดฟันลงบนร่างของชาวบ้านผู้ไร้ทางสู้เย่เทียนยืนนิ่งอยู่หน้ากระท่อมยาที่กำลังถูกเปลวเพลิงลามเลียมือซ้ายกุมมือของมู่หลงเสวยไว้แน่นส่วนมือขวาอุ้มเสี่ยวเป่าเด็กน้อยกำพร้าที่สั่นเทินด้วยความหวาดกลัวท่านอาเย่ช่วยพวกเราด้วยเสี่ยวเป่าสะอื้นไห้ซุกหน้ากับไหล่ของเขามู่หลงเสวยสัมผัสได้แรงสั่นสะเทือนจางๆที่เริ่มแผ่ออกมาจากฝ่ามือของเย่เทียนนางกระซิบเบาๆว่าเทียนอย่าเปิดเผยตัวตนที่นี่พวกมันมีหูตาอยู่ทั่วทุกชั้นฟ้าเย่เทียนไม่ตอบแต่เขาก้าวเดินออกไปท่ามกลางสายหมอกที่เริ่มหนาตาขึ้นอย่างผิดปกติเขาไม่ได้ชักศาตราไม่ได้เรียกเตาหลอมจักรพรรดิและไม่มีประกายไฟสีขาวปรากฏขึ้นแม้แต่น้อยศาสตร์สั่นสะเทือนมวลสารม่านเงาไร้เสียงเย่เทียนใช้ไม้เท้าไม้ไผ่เก่าๆเคาะลงบนพื้นดินเบาๆตึกคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็นพุ่งกระจายออกไปดุจวงน้ำมันไม่ได้ทำลายล้างร่างกายศัตรูในทันทีแต่กลับพุ่งเข้าแทรกแซงประสาทการรับรู้ของเหล่านักฆ่าสมาคมศิลาโลกันทันอย่างเงียบเชียบในสายตาของพวกนักฆ่าภาพเบื้องหน้าพลันบิดเบี้ยวหมู่บ้านที่กำลังไหม้กลับกลายเป็นป่าทึบที่ไร้ทางออกทิศทางที่พวกมันเดินไปกลับกลายเป็นกำแพงศิลาหรือไม่ก็เหวลึกที่ไม่มีอยู่จริงพวกมันเริ่มฟาดฟันดาบใส่กันเองด้วยความสับสนคลุ้มคลั่งผีหลอกวิญญาณหมอกนี่มันมีอาถรรพ์หัวหน้านักฆ่าตะโกนอย่างเสียขวัญพลางร่ามดาบใส่ความว่างเปล่าเย่เทียนอาศัยจังหวะที่โกลาหลไร้เสียงนี้พามู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าเดินผ่านกลุ่มนักฆ่าไปอย่างสงบนิ่งทุกย่างก้าวของเขาสอดประสานกับเสียงลมหายใจของป่าแม้นักฆ่าจะยืนห่างออกไปเพียงคืบแต่ก็กลับไม่อาจสัมผัสได้ถึงตัวตนของทั้ง3 คนไปกันเถอะหุบเขาแห่งนี้ไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไปเย่เทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่แฝงไปด้วยความโศกเศร้าเขามองกลับไปที่หมู่บ้านที่เป็นเพียงเท่าฐานในสายหมอกแววตาภายใต้ผ้าพันแผลวาวโรดขึ้นชั่วครู่รอยสักมังกรโกลาหลที่แขนขวาสั่นประท้วงอยากจะออกมาชำระแขนแต่เขากลับกดมันไว้ด้วยเจตจำนงที่เหนือล้ำการเดินทางใหม่ครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางซากปรักปหักเย่เทียนพาสหายทั้งสองหายลับเข้าไปในป่าลึกมุ่งหน้าไปทิศทางที่ศาสตร์แห่งศิลาโลกันทันถือกำเนิดเขาไม่ได้ไปเพื่อล้างแค้นเพียงอย่างเดียวแต่ไปเพื่อหยุดยั้งไม่ให้พวกมันปลุกสิ่งที่หนาแน่นกว่าขุนเขาในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งสายลมแรงกันโชกพัดผ่านชงอนผาสิ้นศรัทธา
เสียงหวีดหวิวของลมปะทะกับซอกหินดุจเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณเบื้องล่างคือเหวลึกที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นก้นบึ้งเยเทียนในชุดผ้าป่านสีเทาหม่นยืนนิ่งอยู่ริมขอบผามือข้างหนึ่งจูงมือเสี่ยวเป่าที่สั่นเทาอีกข้างหนึ่งกุมมือมู่หลงเสือไว้มั่นเบื้องหน้าของเขาคือกลุ่มยอดฝีมือจากสมาคมศิลาโลกันนับ10 คนนำโดยผู้คุมกฎศิลาคังชายร่างมหึมาที่สวมเกราะหินหนาหนักในมือถือขวานยักษ์ที่หลอมจากแร่โลกันแววตาของพวกมันเต็มไปด้วยความกระหายเลือดหนีมาจนสุดทางแล้วหรือไอ้หมอตาบอดผู้คุมกฎศิลาคลั่งคำรามพลางย่าง3 ขุมเข้ามาส่งเด็กนั่นมาแล้วบอกที่ซ่อนของโอสถโกลาหลซะไม่อย่างนั้นข้าจะโยนพวกเจ้าลงไปให้แหลกเป็นผุยผงใต้เหวนี้เย่เทียนไม่ตอบใบหน้าครึ่งบนที่ถูกพันด้วยผ้าป่านสีเทายังคงสงบนิ่งดุจผิวน้ำในบ่อลึกเขาเพียงขยับไม้เท้าไม้ไผ่เก่าๆในมือขึ้นมาวางขวางหน้าเสี่ยวพาสื่อเป่าถอยไป5 ก้าวเย่เทียนเอ่ยเสียงเรียกเทียนระวังตัวด้วยมู่หลงเสือพยักหน้านางรู้ดีว่าสามีของนางในยามนี้มิใช่ผู้ที่จะถูกสยบได้ง่ายใดแม้เขาจะไม่ได้ใช้พลังเสียนแม้แต่นิดเดียวฆ่ามันผู้คุมกฎสั่งการนักฆ่า3 คนพุ่งเข้าใส่พร้อมกันดาบศิลาในมือของพวกมันอัดแน่นไปด้วยปราณธาตุดินที่หนักอึ๋งหมายจะสับร่างของชายตาบอดให้แย่งเป็นชิ้นๆเยเทียนไม่ได้ถอยหลบเขาเพียงจิ้มไม้เท้าลงบนพื้นหินตึกตึกสาดสั่นสะเทือนสยบกำปนาตทันทีที่ไม้เท้าสัมผัสพื้นคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็นกระแทกผ่านชั้นหินพุ่งตรงเข้าสู่ฝ่าเท้าของนักฆ่าทั้ง3แรงสั่นสะเทือนนั้นไม่ได้ทำให้พื้นแตกแต่กลับพุ่งเข้าหาจุดสมดุลของร่างกายศัตรูในพริบตานักฆ่าทั้ง3พลันรู้สึกเหมือนโลกหมุนขวางลมปราณในจุดชีพจรขาถูกรบกวนจนเขาอ่อนสุดลงกระแทกพื้นอย่างรุนแรงดาบในมือร่วงหล่นโดยที่ยังไม่ทันได้สัมผัสแม้แต่ชายเสื้อของเย่เทียนอะไรกันแค่จิ้มไม้เท้าพวกลูกน้องข้าก็ล้มงั้นหรือผู้คุมกฎศิลาคลั่งโกรธจัดมันกระโดดลอยตัวขึ้นกลางอากาศเงื้อมขวานยักษ์ขึ้นเหนือหัวงั้นลองรับแรงกระแทกจากขวานของข้าดูหน่อยเป็นไงขวานยักษ์พุ่งดิ่งลงดุจผาถล่มแรงกดอากาศจากพลังตัดวิญญาณปลอมๆของมันทำให้หินรอบข้างเริ่มปริร้าวเยเทียนเพียงแค่ยกไม้เท้าขึ้นรับแต่เขามิได้ใช้ไม้เท้าต้านขวานตรงๆในวินาทีที่คมขวานกำลังจะปะทะเย่เทียนใช้ปลายนิ้วเคาะที่โคนไม้เท้าเบาๆเกิดแรงสั่นสะเทือนความถี่สูงกระจายไปทั่วลำไม้ไผ่แกร่งเสียงที่เกิดขึ้นมิใช่เสียงโลหะปะทะไม้แต่เป็นเสียงคล้ายระฆังโบราณที่ดังกังวานเข้าไปในแก่นวิญญาณขวานยักษ์ที่หนักอึ๋งพลันหยุดชะงักค้างกลางอากาศราวกับปะทะเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นแรงสั่นสะเทือนจากไม้เท้าไหลย้อนกลับเข้าไปในขวานศิลาพุ่งผ่านด้ามจับเข้าสู่แขนทั้ง2ของผู้คุมกฎเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นเมื่อกระดูกแขนของผู้คุมกฎศิลาถูกแรงสั่นสะเทือนระดับละเอียดบดขยี้จนร้าวไปถึงหัวไหล่ขวานศิลาที่ว่าแข็งแกร่งกลับแตกร้าวไปลายงาและสลายตัวกลายเป็นผุยผงต่อหน้าต่อตาทุกคนในที่นั่นต่างยืนตะลึงจนลืมหายใจเยเทียนก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างเนิบนาบเสียงไม้เท้ากระทบพื้นตึกตึกทุกครั้งที่กระทบใจกลางวิญญาณของพวกนักฆ่ากลับสั่นไหวตามจังหวะจนพวกมันไม่อาจขยับเขยื้อนได้วิถีของพวกเจ้าคือการใช้ความเจ็บปวดสร้างพลังแต่พวกเจ้ากลับไม่เคยรู้จักความสงบที่แท้จริงเย่เทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทรงอำนาจโดยไร้ซึ่งโทสะเขาปัดไม้เท้าผ่านอากาศเบาๆคลื่นความถี่รุนแรงซัดเอานักฆ่าที่เหลือจนกระเด็นออกไปกองรวมกันราวกับถูกคลื่นยักษ์ที่มองไม่เห็นซัดสาดพวกมันหมดสภาพที่จะต่อสู้ร่างกายในบอบช้ำจากแรงสั่นสะเทือนที่เข้าไปรบกวนการไหลเวียนของโลหิตจนสิ้นสติไปทั้งหมดเยเทียนหันหลังกลับมาช้าๆผ้าพันแผลสีเทายังคงปิดบังดวงตาไว้มิดชิดเขาเดินเข้าไปหาเสี่ยวเป่าและมู่หลงเสี่ยไปกันเถอะพลังของพวกมันต่ำช้าเกินกว่าที่ข้าจะต้องเสียดายเปลืองเสี่ยวเป่ามองท่านอาเย่ด้วยแววตาที่เป็นประกายท่านอาท่านไม่ได้ใช้ไฟเลยแต่ทำไมพวกนั้นถึงล้มลงไปหมดล่ะครับโลกนี้มีเสียงที่หูไม่ได้ยินอยู่มากมายเสี่ยวเป่าและเสียงเหล่านั้นแหละที่ทรงพลังที่สุดทั้ง3เดินหายลับไปในกลีบเมฆที่ยอดผาทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและซากปรักหักผึงของเกราะหินที่ไร้ค่าเยเทียนรู้ดีว่านี่เป็นการเตือนล่วงหน้าศึกที่แท้จริงจะเข้มข้นขึ้นเมื่อเขาต้องเข้าสู่เมืองที่มีหูตาของสมาคมศิลาโลกันอยู่ทุกขนแห่ง ก
ลิ่นอายของความแออัดและควันไฟจากการหุงหาอาหารลอยอบอวนไปทั่วเมืองหมอกทมิฬเมืองหน้าด่านที่ตั้งอยู่บนเส้นทางสายรองอันเป็นที่ตั้งของตลาดไร้นามแหล่งรวมตัวของเหล่านักแสวงโชคผู้ลี้ภัยและสายลับจากสำนักมืดเย่เทียนในชุดป่านสีเทาและผ้าพันตาเดินนำหน้าโดยมีไม้เท้าไม้ไผ่คอยเคาะพื้นเป็นจังหวะตุกตุกตุกที่นี่กลิ่นเหม็นคาวจังเลยครับท่านอาเย่เสี่ยวเป่ากระสิบพลางดึงชายเสื้อของเขาไว้แน่นความโสมมมักซ่อนความจริงไว้เสมอเสี่ยวเป่าเย่เทียนเอ่ยเสียงเรียบท่ามกลางตลาดที่เต็มไปด้วยการค้าขายของเถื่อนเสียงร้องโหยหวนดังมาจากหัวมุมถนนกลุ่มชาวเมืองที่ร่างกายสู้ผอมและมีตุ่มหนองสีม่วงลุกลามตามผิวหนังนอนระเกะระกะอยู่บนพื้นนี่คือโรคปราณหินแตกโรคระบาดที่เกิดจากไอพิษของสมาคมศิลาโลกันตานที่แอบปล่อยลงในน้ำเพื่อให้ชาวเมืองอ่อนแอและง่ายต่อการควบคุมถอยไปอย่ามาเกะกะการค้าของข้าพ่อค้าสมุนไพรหน้าเลือดตะคอกพลังเตะคนป่วยที่พยายามจะขอซื้อยายาแก้พิษราคา100ศิลาม่วงใครไม่มีเงินก็จงเน่าตายไปซะเย่เทียนหยุดเดินเขาขยับผ้าพันคอเล็กน้อยก่อนจะเดินตรงไปที่ร่องน้ำโสโครกข้างทางท่ามกลางสายตาดูแคลนของฝูงชนเขาใช้ไม้เท้าคุ้ยเอาดินเลนสีดำขึ้นมาปั้นเป็นก้อนแล้วตักเอาน้ำเน่าขุ่นมัวที่ไหลผ่านซากพืชขึ้นมาใส่ในหม้อดินใบเล็กไอ้หงอตาบอดนั่นทำอะไรนะจะเอาน้ำเน่ากับดินเลนมาปรุงยาหรือไง เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังไปทั่วตลาดเย่เทียนไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเขานั่งขัดสมาธิลงบนดินที่สกปรกวางหม้อดินไว้บนหน้าตักเขาไม่ได้จุดไฟไม่ได้ใช้ถ่านหินแต่ว่าเขาเริ่มเคาะขอบหม้อดินเป็นจังหวะที่ซับซ้อนกริกกริกกริกศาสตร์สั่นสะเทือนมวลสารแยกธาตุบริสุทธิ์คลื่นความถี่ระดับละเอียดอ่อนถูกส่งผ่านปลายนิ้วเข้าสู่หม้อดินของเหลวขุ่นมัวเริ่มหมุนวนเป็นวงกลมด้วยความเร็วสูงจนเกิดเสียงหวีดหวิวเบาๆสิ่งเจือปนและพิษร้ายในน้ำเน่าถูกแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางและการสั่นสะเทือนบีบอัดจนตกตะกอนแยกตัวออกจากโมเลกุลน้ำในเวลาไม่กี่อึดใจดินเลนสีดำที่เคยเหม็นข่าวกลับถูกความถี่บีบอัดจนกลายเป็นเม็ดกลมเกลี้ยงเกลาน้ำเน่ากลายเป็นน้ำใสบริสุทธิ์ดุจน้ำค้างยอดเขาเย่เทียนใช้จิตวิญญาณดึงเอาปราณพฤกษาที่หลงเหลืออยู่ในซากพืชที่เน่าเปื่อยมาควบแน่นลงในเม็ดดินนั้นแสงสีทองอ่อนๆเรืองรองออกมาจากหม้อดินเผากลิ่นหอมสะอาดดุจปลาหลังฝนขจรกระจายไปทั่วบริเวณกลบกลิ่นเหม็นของตลาดจนสิ้นเชิงนี่มันกลิ่นของโอสถระดับนพเก้าผู้อาวุโสสำนักหนึ่งที่ปลอมตัวมาถึงกับหลุดปากด้วยความตะลึงใจเย่เทียนหยิบเม็ดยาดินสีนวลขึ้นมา1 เม็ดแล้วยื่นให้ชายป่วยที่นอนใกล้ที่สุดกลืนลงไปแล้วจงจำไว้ว่าจิตใจที่บริสุทธิ์มักเกิดจากดินที่ต่ำต้อยทันทีที่ยาสัมผัสลิ้นตุ่มหนองสีม่วงบนร่างชายคนนั้นพลันแห้งเหี่ยวและหลุดลอกออกมาผิวพรรณกลับมามีเลือดฝาดลมปราณที่เคยติดขัดพุ่งคล่านกลับคืนสู่ความสมดุลในชั่วพริบตาปาฏิหาริย์ท่านหมอเทพชาวเมืองเริ่มโผเข้าหาเย่เทียนเพื่อขอรับยาข้าไม่ใช่หมอเทพข้าเป็นเพียงคนพเนจรเย่เทียนเอ่ยพลางลุกขึ้นยืนเขาหันไปหาพ่อค้าหน้าเลือดที่บัดนี้หน้าซีดเผือดไปเจ้าขายยาเพื่อทองคำแต่ข้าปรุงยาเพื่อชำระล้างความโกรธแค้นของปัทวีเย่เทียนสะบัดไม้เท้าเบาๆคลื่นความถี่กระจายออกกระแทกชั้นวางยาของพ่อค้าคนนั้นจนถล่มลงมาแต่กลับไม่มีขวดหยดใดแตกสลายมีแต่พลังยาจอมปลอมที่ถูกแรงสั่นสะเทือนสลายจนกลายเป็นเพียงแป้งไร้ค่าท่ามกลางศรัทธาที่เกิดขึ้นเย่เทียนรับข้อมูลสำคัญจากสายลับคนหนึ่งที่เขาแอบช่วยชีวิตไว้ว่าสมาคมศิลาโลกันตานตั้งฐานลับอยู่ที่หุบเขาอวสานพวกเขากำลังรอท่านอยู่เย่เทียนพยักหน้าภายใต้ผ้าพันตาเขาเดินออกจากเมืองหมอกทมิฬพร้อมมู่หลงเสวและเสี่ยวเป่าทิ้งไว้เพียงตำนานของหมอตาบอดผู้กลั่นดินให้กลายเป็นทองโรงเตี๋ยมเก่าคร่ำคร่าริมถางหลวงที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงไม้ไผ่กระทบพื้นดินเป็นจังหวะเนิบนาบเย่เทียนผามู่หลงเสี่ยและเซียวเป่าก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปกลิ่นสุราพื้นเมืองรสแรงเตะจมูกทว่าที่โต๊ะกลางโรงเตี๋ยม
กลับมีชายผู้หนึ่งนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวชายผู้นั้นสวมชุดสีดำสนิทราวกับกลืนไปกับเงามืดข้างกายไม่มีดาบที่มองเห็นด้วยตาเปล่าทว่าบรรยากาศรอบตัวเขากลับแหลมคมจนแมลงที่บินผ่านพลันถูกตัดเป็น2 ท่อนโดยไร้ร่องรอยเขาคือหลงกวนนักดาบไร้เงาผู้ไม่เคยพลาดเป้าและวันนี้เป้าหมายของเขาคือศีรษะของชายตาบอดข้าไม่ฆ่าคนต่อหน้าสตรีและเด็กหลงกวนเอ่ยเสียงเรียบโดยไม่เงยหน้าแต่ข้าก็ไม่อาจปล่อยให้คนที่มีค่าหัวสูงลิบเดินผ่านไปเฉยๆได้เย่เทียนพยักหน้าให้มู่หลงเสี่ยพาเสี่ยวเป่าไปนั่งที่มุมหนึ่งก่อนจะเดินไปนั่งตรงข้ามกับนักดาบเจ้าไม่ได้พกดาบมาเพื่อฆ่าข้าแต่เจ้าพกเจตจำนงมาเช่นนั้นวันนี้เรามาประชันกันด้วยสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดดีหรือไม่เย่เทียนยกกาสุราดินเผาขึ้นรินลงในจอกหยาบๆ2 จอกน้ำสุราสีขุ่นมัวไหลรินลงไปดูไร้ราคายิ่งหนักสุรานี่รสชาติบาดคอและไร้ความสุนทรีเหมือนวิชาของเจ้าที่ชาวบ้านร่ำลือเป็นเพียงกลลวงของคนตาบอดเย่เทียนยิ้มจางเขาใช้นิ้วชี้เคาะที่ขอบจอกสุราเบาๆเพียงครั้งเดียวกริ๊กสาดสั่นสะเทือนมวลสารสกัดแก่นรสเคลื่อนความถี่ระดับละเอียดอ่อนพุ่งเข้าสู่ของเหลวในจอกสุราที่เคยขุ่นมัวพลันใสกระจ่างดุจผลึกแก้วกลิ่นฉุนกึกหายไปแทนที่ด้วยกลิ่นหอมล้ำลึกของรวงข้าวที่ผ่านการบ่มเพาะมานับ100 ปีจิตวิญญาณแห่งธาตุไม้ในเหล้าถูกกระตุ้นจนถึงขีดสุดลองดูสิรสชาติของความธรรมดาที่ถูกขัดเกลาหลงกวนขมวดคิ้วเขาหยิบจอกสุราขึ้นจรดริมฝีปากทันทีที่น้ำสุราสัมผัสลิ้นร่างของนักดาบไร้เงาพลันสั่นสะท้านเขารู้สึกเหมือนถูกดาบนับหมื่นเล่มที่ทำจากละอองน้ำพุ่งเข้าจู่โจมภายในร่างกายแต่มันมิได้ทำร้ายทว่ากลับเป็นการฟันผ่านม่านหมอกในใจที่ขุ่นมัวของเขามองเห็นภาพตนเองที่พยายามไขว่คว้าหาความยิ่งใหญ่จนลืมเลียนวิถีดาบที่แท้จริงจิตวิญญาณของเขาที่เคยแหลกสลายจากการถูกว่าจ้างฆ่าคนถูกแรงสั่นสะเทือนในสุราถักทอเข้าด้วยกันใหม่นี่มันไม่ใช่แค่สุราหลงกวนวางจอกลงด้วยมือที่สั่นเทาเจ้าใช้แรงสั่นสะเทือนกระแทกวิถีดาบของข้าให้หลุดออกจากฝักที่มืดบอดเย่เทียนรินสุราเพิ่มอย่างเนิบนาบดาบที่คมที่สุดไม่ใช่ดาบที่ตัดเหล็กกล้าได้แต่คือดาบที่ตัดความถือตัวของตนเองได้ต่างหากหลงกวนเจ้ามาเพื่อล่าหัวข้าหรือมาหาคำตอบที่เจ้าทำหายไปกันแน่หลงกวนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วก้มหัวให้ชายตาบอดอย่างนอบน้อมซึ่งเป็นสิ่งที่นักดาบอันดับหนึ่งไม่เคยทำกับใครข้าแพ้แล้วแพ้ตั้งแต่ที่เจ้ายังไม่ได้จุดไฟปรุงยาด้วยซ้ำเขาเดินออกจากโรงเตรียมไปในเงามืดทิ้งไว้เพียงคำพูดสุดท้ายสมาคมศิลาโลกันไม่ได้ส่งข้ามาเพียงคนเดียวพวกมันยังมีศิลาสังหารที่ไร้ความรู้สึกระวังตัวด้วยเย่เทียนเย่เทียนถอนหายใจยาวแววตาภายใต้ผ้าพันปลายยังคงลุ่มลึกความธรรมดาคือบททดสอบที่ยากที่สุดเขากล่าวพลางมองดูเสี่ยวเป่าที่เดินเข้ามาหาไปกันเถอะหุบเขาอวสานรอเราอยู่หมอกหนาสีเทาปกคลุมไปทั่วหุบเขาอวสานสถานที่ที่แม้แต่แสงอาทิตย์ยังมิอาจส่องถึงเย่เทียนก้าวเดินอย่างระแวดระวังทว่าทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสกับใจกลางหุบเขาวงเวทสีม่วงคล้ำพลันสว่างวาบขึ้นจากพื้นดินคลื่นเสาหินทมิฬ8 ต้นพุ่งขึ้นจากใต้ดินล้อมรอบเย่เทียนไว้ในใจกลางม่านพลังงานเย็นเยียบที่แผ่ออกมานั้นคือข่ายมนต์ดูดกลืนอัคคีมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ทางนักปรุงยาโดยเฉพาะภายในกรงขังนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงเรื่อยๆจนถึงจุดเยือกแข็งและที่สำคัญมันจะดูดซับทุกประกายไฟที่เกิดขึ้นทันทีที่เริ่มจุด เย่เทียนเจ้าติดกับแล้วเสียงหัวเราะดังก้องมาจากหน้าผาเบื้องบนผู้อาวุโสคุมกฎสมาคมศิลาโลกันยืนมองลงมาด้วยสายตาเย้ยหยันในกรงขังนี้ไม่มีที่ให้ธาตุไฟได้เกิดและเมื่อขาดไฟ
นักปรุงยาอย่างเจ้าก็ไม่ต่างจากสุนัขที่ไร้เขี้ยวเล็บมู่หลงสวยและเสี่ยวเป่าถูกขังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของม่านพลังงานพวกนางมองดูเย่เทียนที่เริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามชุดปานสีเทาด้วยความตื่นตระหนกเย่เทียนยืนสงบนิ่งมือที่สั่นเทาเล็กน้อยกุมไม้เท้าไม้ไผ่ไว้แน่นเขาหลับตาลงภายใต้ผ้าพันแผลสัมผัสถึงมวลอากาศที่กำลังถูกแช่แข็งรอบตัวไม่มีไฟเช่นนั้นข้าก็จะใช้สิ่งที่เหนือกว่าไฟเขานั่งขัดสมาธิลงกลางกรงขังเริ่มกระบวนการที่ไม่มีใครคาดคิดเขาไม่ได้พยายามจุดไฟทว่าเขากลับเริ่มหายใจเป็นจังหวะที่แปลกประหลาดฮูฮ่าฮูศาสตร์สั่นสะเทือนมวลสารสังเคราะห์ลมหายใจจักรพรรดิในดินแดนที่ไร้ซึ่งความร้อนเย่เทียนใช้ปอดของตนเองเป็นเตาหลอมเขาใช้การสั่นสะเทือนระดับเซลล์ภายในร่างกายเพื่อสร้างความร้อนจำเพาะและใช้ลมหายใจที่แฝงด้วยไอวิญญาณก่อกำเนิดพ่นออกมาในหม้อดินขนาดเล็กที่วางอยู่บนตักควันที่พ่นออกมาจากปากของเขาไม่ได้ลอยหายไปแต่มันกลับควบแน่นและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงด้วยความถี่ที่สูงล้ำเย่เทียนใช้ไม้เท้าเคาะจังหวะที่ขอบหม้อกริกกริกบีบอัดมวลอากาศและความชื้นให้กลายเป็นของเหลวที่ร้อนแรงยิ่งกว่าลาวาทว่าความร้อนนี้มิได้มาจากธาตุไฟแต่มันมาจากแรงเสียดทานของมวลสารที่เขาสั่นสะเทือนด้วยจิตวิญญาณภายในหม้อดินพวยพุ่งแสงครามเจิดจ้าโอสถสีขาวนวลอันหนึ่งค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความว่างเปล่ามันคือโอสถเบิกมิติที่กลั่นจากลมหายใจอันหนาแน่นของเขาเองเป็นไปได้ยังไงเขากลั่นยาได้โดยไม่มีเตาหลอมและไม่มีไฟผู้อาวุโสในหน้าผาถึงกับตาค้างเย่เทียนลืมตาขึ้นภายใต้ผ้าพันแผลเขาใช้นิ้วอีดโอสถเม็ดนั้นเข้าหาเสาหินทมิฬต้นที่ใกล้ที่สุดทันทีที่ยาสัมผัสเสามันมิได้ระเบิดทว่ามันกลับส่งคลื่นความถี่ขัดแย้งเข้าไปในโครงสร้างของอาคมเปรี้ยรอยร้าวลามไปทั่วเสาและม่านพลังงานสีม่วงพลังงานที่ถูกสะสมไว้ในกรงขังพลันถูกแรงสั่นสะเทือนย้อนกลับจนระเบิดออกมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกรงขังที่ไม่มีวันแตกกลับพังทลายลงในพริบตาด้วยแรงดันจากภายในที่เย่เทียนสร้างขึ้นเย่เทียนเดินออกจากเศษหินอย่างมั่นคงไม้เท้าไม้ไผ่ในมือส่งเสียงสั่นหึงราวกับจะเตือนศัตรูถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงพวกเจ้าดูถูกลมหายใจของสรรพสิ่งเช่นนั้นก็จงเงียบเสียงลงตลอดกาลเถิดเขาชี้ไม้เท้าไปทางทิศที่ผู้อาวุโสยืนอยู่คลื่นแรงอัดอากาศที่เกิดจากการกลั่นยาเมื่อครู่พุ่งแหวกฟ้าไปดุจลูกธนูที่มองไม่เห็นซัดเอาเหล่าสมุนสมาคมศิลาโลกันจนกระเด็นหายเข้าไปในหมอกหนาเย่เทียนรีบเดินไปหามู่หลงสวยและเสี่ยวเป่าข้าบอกแล้วยาที่แข็งแกร่งที่สุดเริ่มต้นจากสิ่งที่ธรรมดาที่สุดเสมอท่ามกลางเศษหินที่พังทลายของกรงขังอาคมฝุ่นควันยังไม่ทันจางหายเสียงหวีดหวิวของโซ่ตรวนศิลาพลังพุ่งทะลุม่านหมอกเข้ามาด้วยความเร็วดุจสายฟ้าเย่เทียนที่เพิ่งสูญเสียลมปราณมหาศาลไปกับการปรุงยาจากลมหายใจพยายามจะคว้ามือมู่หลงเสวียทว่าแรงระเบิดจากค่ายกลซ้อนแผนกลับกระแทกเขากระเด็นไปอีกทางเทียนเสียงกรีดร้องของมู่หลงเสวียขาดหายไปเมื่อเงาร่างมหึมาของผู้คุมวิญญาณศิลาปรากฏขึ้นข้างกายนางมันใช้อาคมผนึกร่างนางไว้ในผลึกหินสีเลือดก่อนจะพุ่งทะยานลงสู่หุบเหวที่มืดมิดที่สุดของหุบเขาอวสานสเวียเย่เทียนคำรามลั่นเสียงของเขาไม่ได้แหบพร่าแต่กลับก้องกังวานจนหน้าผาสั่นสะเทือนเขาพยายามจะพุ่งตามไปแต่เซียวเปาที่ตื่นตระหนกกลับถูกเหล่านักฆ่าปิดล้อมไว้ท่านนายแย่ช่วยท่านนายหญิงด้วยเสี่ยวเปาร้องไห้จมกองน้ำตาเย่เทียนหยุดชะงักพลังโกลาหลในร่างเริ่มหมุนวนอย่างบ้าคลั่งจนผ้าพันแผลสีเทาเริ่มมีแสงสีทองลอดออกมาเขาต้องตัดสินใจและในวินาทีนั้นเองเขาเลือกที่จะสยบศัตรูเบื้องหน้าให้เร็วที่สุดโดยไร้ความปราณีการพิพากษาไร้เสียงเย่เทียนไม่ได้ใช้ไม้เท้าเคาะผืนแต่เขาใช้การดีดนิ้วกลางอากาศปังปังปัง
คลื่นกระแทกสุญญากาศที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของนิ้วมือพุ่งเข้าเจาะทะลุหน้าอกของนักฆ่าสมาคมศิลาโลกันทันนับ10 คนร่างของพวกมันกระเด็นหงายหลังโดยที่ไม่มีแม้แต่รอยแผลภายนอกแต่ว่าอวัยวะภายในกลับถูกบดขยี้จนแหลกเหลวด้วยแรงสั่นสะเทือนระดับสูงเขาอุ้มเสี่ยวเป่าขึ้นแน่อกแล้วทะยานร่างลงสู่ก้นบึ้งของหุบเขาอวสานที่นั่นคือคุกโลกันทันพันปีสถานที่ที่มืดมิดและหนาวเหน็บยิ่งกว่าขุมนรกเบื้องหน้าของเขามุ่งหลงเสวียถูกจองจำในวงแหวนหินที่ดูดซับพลังชีวิตใบหน้าของนางซีดเผือดน้ำตาเม็ดใสไหลรินอาบแก้มมิใช่เพราะความหวาดกลัวแต่เพราะนางเห็นรอยสักมังกรโกลาหลที่แขนของเย่เทียนเริ่มขยับเขยื้อนเทียนอย่าให้มันครอบงำเจ้าอย่ากลับไปเป็นปีศาจตนนั้นนางพึมพำเสียงแผ่ว ช่างเป็นภาพที่น่ารื่นคมเสียงที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจดังมาจากบัลลังก์หินด้านบนชายผู้มีใบหน้าครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์อีกครึ่งหนึ่งเป็นหินสีดำคลับเงาก้าวออกมาเย่เทียนเจ้าจำข้าได้หรือไม่คนไข้ที่เจ้าเคยทิ้งให้ตายเพราะกฎเกณฑ์ของเจ้าในชาติก่อนเขาคือจอมมารศิลาธมินอดีตชายผู้ที่เย่เทียนเคยปฏิเสธการรักษาเพราะเขาเป็นคนโฉชั่วบัดนี้เขาพกความแค้นหมื่นปีกลับมาเพื่อลากเย่เทียนลงสู่เหวแห่งความบ้าคลั่งน้ำตาของนางคือหยดสุดท้ายที่ข้าต้องการเพื่อกลั่นโอสถลบสวรรค์จอมมารศิลาธมินสะบัดมือพลังงานสีม่วงเข้มพุ่งเข้าบีบคั้นมู่หลงเสวียจนนางกระกัดเลือดออกมาเย่เทียนยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดแววตาสีครามทองภายใต้ผ้าพันแผลวาวโรดจนผ้าเริ่มลุกไหม้ทว่าเขากลับไม่ระเบิดพลังโกรธออกมาเหมือนทุกครั้งเขากลับลดไม้เท้าลงแล้วเริ่มแผ่รังสีแห่งความสงบนิ่งที่น่าขนลุกออกไปเจ้าแค้นข้าเพราะข้าไม่รักษาเจ้าแต่เจ้ากลับทำลายหมู่บ้านของผู้บริสุทธิ์เพื่อแก้แค้นข้าในเมื่อเจ้าโหยหาโอสถในตำนานนักหนาข้าจะให้เจ้าได้เห็นความจริงของมันเองเย่เทียนไม่ได้ใช้ไฟปรุงยาแต่เขากลับเริ่มใช้เลือดของตัวเองหยดลงบนพื้นหินที่มืดมิดคลื่นความถี่จากหยดเลือดที่กระทบพื้นส่งเสียงสะท้อนที่ทำให้หัวใจของทุกคนในถ้ำแทบจะหยุดเต้นนี่คือบทเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับอดีตที่เย่เทียนพยายามจะฝังมันไว้แต่บัดนี้เขามีสิ่งที่ต้องปกป้องยิ่งกว่าชีวิตตนเองแล้วภายใต้ความมืดมิดของคุกโลกันพันปีเสียงลมหายใจของเย่เทียนแผ่วเบาจนแทบจะหลอมรวมไปกับอากาศบรรยากาศรอบกายบีบคั้นด้วยไอสังหารจากจอมมารศิลาธมินทว่าเย่เทียนกลับเดินก้าวผ่านเหล่านักฆ่าระดับสูงที่ยืนเฝ้าตามทางเดินหินอย่างหน้าตาเฉยนักฆ่าเหล่านั้นยืนตัวตรงร้าวกับหุ่นปั้นดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้ซึ่งจุดโฟกัสพวกมันยังมีลมหายใจทว่าประสาทสัมผัสทั้งหมดถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ศาสตร์โอสถไร้รูปกลิ่นอายสะกดวิญญาณเย่เทียนไม่ได้หยิบสมุนไพรออกมาแม้แต่ชิ้นเดียวแต่ตลอดทางที่เขาเดินมาเขาใช้การสั่นสะเทือนจากปลายไม้เท้าบดเคี้ยวแร่ธาตุและเชื้อราที่ติดอยู่ตามผนังถ้ำให้กลายเป็นละอองอนุภาคขนาดเล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าละอองเหล่านั้นไม่ใช่พิษที่ปลิดชีวิตในทันทีแต่เป็นโอสถไร้รูปที่พุ่งเข้าอุดกั้นจุดชีพจรการรับรู้ของศัตรูทันทีที่พวกมันสูดดมเข้าไปความตายที่ไม่ได้ยินเสียงหยุดมั่นมันอยู่ตรงนั้นนักฆ่า2 คนที่เพิ่งรู้ตัวพุ่งเข้าหาเย่เทียนจากเงามืดด้านหลังเย่เทียนไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองเขาเพียงสะบัดชายเสื้อเบาๆเกิดกระแสลมวนขนาดเล็กที่หอบเอาละอองยาไร้รูปพุ่งเข้าใส่หน้าของพวกมันฟึบนักฆ่าทั้งสองชะงักค้างกลางอากาศร่างกายของพวกมันพลันแข็งตัวเป็นหินจากภายในสู่ภายนอกด้วยความเร็วที่น่าสยดสยองเสียงร้องตะโกนถูกกักขังไว้ในลำคอที่กลายเป็นแร่ธาตุเส้นเลือดถูกแทนที่ด้วยผลึกศิลาภายในเวลาเพียง3 อึดใจยอดฝีมือระดับแกนทองคำกลับกลายเป็นเพียงประติมากรรมหินที่แตกสลายลงพื้นดุจเศษแก้วพลิงเสียงหินแตกแผ่วเบานั้นคือเสียงเดียวที่ดังขึ้นในความเงียบสงัดเย่เทียนก้าวข้ามเศษซากเหล่านั้นอย่างเชื่องช้าเป้าหมายคือใจกลางห้องโถงที่มู่หลงเสวถูกจ้องจำเผชิญหน้าจอมมาร
จอมมารศิลาธมิฬที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เริ่มสัมผัสได้ว่าความผิดปกติ เขาพยายามจะเรียกสมุนออกมาคุ้มกันแต่กลับพบว่าห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยรบนับร้อยบัดนี้กลับเงียบเชียบดุจสุสานร่างของลูกน้องเขายืนนิ่งเป็นแถวแนวทว่าลมพัดผ่านร่างเหล่านั้นกลับค่อยๆสลายเป็นฝุ่นทรายร่วงหล่นลงทีละคนเจ้าทำอะไรเจ้าไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้ใช้พลังปราณโจมตีแล้วพวกมันตายได้อย่างไรเยเทียนหยุดยืนห่างออกไป19เขาค่อยๆดึงผ้าพันแผลสีเทาที่ปิดดวงตาออกเผยให้เห็นเนตรดาราถวันที่บัดนี้ไม่ได้ส่องแสงเจิดจ้าแต่กลับดูลึกล้ำดุจหลุมดำที่กลืนกินทุกสรรพสิ่งศาสตร์โอสถที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีรูปลักษณ์เยเทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบกว่าความตายอากาศที่เจ้าหายใจพื้นดินที่เจ้ายืนหรือแม้แต่ความโกรธแค้นในใจเจ้าข้าล้วนนำมาใช้เป็นตัวยาสังหารเจ้าได้เยเทียนยกมือขึ้นกลางอากาศปลายนิ้วขยับรายรำดุจกำลังคัดแยกเส้นใยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจอมมารศิลาเจ้าบอกว่าข้าทิ้งเจ้าให้ตายเพราะกฎเกณฑ์แต่ความจริงคือเจ้าตายไปตั้งแต่วันที่เจ้าเลือกวิถีแห่งการทำลายแล้ววันนี้ข้าจะสกัดเอาความชั่วร้ายของเจ้าออกมาให้เจ้าได้เห็นว่าวิญญาณที่เน่าเปื่อยของเจ้านั้นมีรูปร่างเช่นไรจอมมารศิลาคำรามลั่นพยายามจะระเบิดพลังศิลาออกมาป้องกันทว่าเขากลับพบว่าร่างกายของเขาไม่ตอบสนองทุกครั้งที่เขาหายใจเข้าไปเขาได้รับยาไร้รูปของเย่เทียนเข้าไปสะสมในปอดจนตอนนี้กระแสเลือดของเขากำลังจะกลายเป็นสายหมู่หลงเสวที่มองดูอยู่ด้วยความตื่นตะลึงนางเห็นเย่เทียนที่ดูสุขุมแต่น่าเกรงขามยิ่งกว่าครั้งใดนี่คือยอดคนที่ไม่จำเป็นต้องขยับดาบแต่สามารถพิพากษาโลกได้ด้วยเพียงเจตนาแห่งโอสถการปรุงโอสถระดับเทพต้องอาศัยทั้งสมุนไพรล้ำค่าและความเพียรพยายามเช่นเดียวกับการสร้างสรรค์ผลงานในช่อง The Gene Studio ของเราครับหากท่านจอมยุทธชื่นชอบการเดินทางในโลกยุทธภพแห่งนี้และอยากร่วมสนับสนุนเป็นค่าสมุนไพรหรือค่ากาแฟให้กับข้าน้อยท่านสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงเคล็ดวิชาและรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครในอนาคตทุกการสนับสนุนของท่านคือเตาหลอมพลังที่ขับเคลื่อนให้ข้าน้อยสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้นต่อไปไปรับชมกันต่อเลยครับท่ามกลางโถงธรรมที่เริ่มสั่นสะเทือนจากพลังกดดันอันมหาศาลเย่เทียนก้าวเข้าหาจอมมารศิลาธมิฬอย่างเชื่องช้าทว่าทุกฝีเท้ากลับหนักแน่นดุจเสียงค้องที่ตีบอกเวลาตายเนตรดาราสวรรค์ที่เปิดออกจ้องมองทะลุเข้าไปในดวงวิญญาณของศัตรูจนจอมมารที่เคยลำพองกลับรู้สึกเหมือนถูกเข็มนับล้านเล่มทิ่มแทงเจ้าจะทำอะไรอย่าเข้ามาจอมมารศิลาธมิฬแผดเสียงก้องมือที่กลายเป็นหินพยายามจะร่ายอาคมป้องกันทว่าโครงสร้างโมเลกุลในร่างของเขากลับถูกโอสถไร้รูปแทรกแซงจนบิดเบี้ยวเยเทียนหยุดยืนห่างเพียงเอื้อมมือเขาไม่ได้ลงมือสังหารทว่ากลับยื่นมือไปแตะที่กลางหน้าผากของจอมมารเบาๆศาสตร์โอสถย้อนรอยจกจิตคืนอดีตฉับพลันนั้นภาพเหตุการณ์ในชาติก่อนที่ถูกผนึกไว้ในส่วนลึกของความจำพลันระเบิดออกดุจภาพมายาที่ฉายซ้ำเยเทียนและจอมมารศิลาต่างถูกลากเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งอดีตความจริงที่ถูกลืมเลือนในอดีตการณหุบเขาโอสถมารปีชายหนุ่มผู้หนึ่งหรือจอมมารในตอนนั้นนอนสมด้วยพิษร้ายที่ไม่มีทางรักษาเขาอ้อนวอนให้จักรพรรดิโอสถเย่เทียนช่วยชีวิตทว่าเย่เทียนในยามนั้นกลับหันหลังให้ด้วยใบหน้าเย็นชาพร้อมกล่าวว่าเจ้าสังหารผู้บริสุทธิ์เพื่อแย่งชิงสมุนไพรวิถีโอสถของข้ามีไว้เพื่อต่อลมหายใจผู้มีธรรมมิใช่เพื่อต่ออายุให้คนโฉดทว่าภาพที่ปรากฏต่อมากลับเป็นสิ่งที่เย่เทียนไม่เคยรู้ในวันที่เขาเดินจากไปมีกลุ่มนักปรุงยาผู้โฉดชั่วจากสำนักฝ่ายมารแอบอ้างชื่อของเย่เทียนเข้ามาหลอกใช้ชายหนุ่มผู้นั้นพวกมันไม่ได้รักษาแต่กลับใช้ร่างของเขาเป็นหม้อรองยาปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ศิลาธมิฬลงในกระดูกจนเขาต้องทนทุกข์ทรมานกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ครึ่งคนครึ่งหินข้าไม่ได้อยากเป็นปีศาจจอมมารศิลาในนิมิตโหยหวนเพราะเจ้าทิ้งข้าเพราะเจ้าตัดสินข้าเพียงเปลือกนอกพวกมันจึงทำกับข้าเช่นนี้เยเทียนในปัจจุบันยืนนิ่งแววตาสั่นระริกความรู้สึกผิดประดังเข้ามาดุจคลื่นยักษ์รอยร้าวในใจที่เขาคิดว่าตนเองยุติธรรมเสมอมากลับแตกสลายลงเขาคือส่วนหนึ่งที่สร้างสัตว์ร้ายตนนี้ขึ้นมาด้วยความทะนงตนในความดีงามของตนเองบททดสอบทางจิตวิญญาณเทียนอย่าไปฟังมันคือกับดักของโกลาหลเสียงของมู่หลงเสวตดังกึกก้องปลุกสติของเขา
จอมมารศิลาธมิฬเห็นจังหวะที่เย่เทียนอ่อนแอเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพลังศิลาสีดำพุ่งออกจากร่างเข้าพันธนาการตัวเย่เทียนไว้ในเมื่อเจ้าเสียใจก็จงมาเป็นส่วนหนึ่งของข้าจงกลายเป็นหินที่แบกรับความผิดบาปนี้ไปตลอดกาลร่างกายของเย่เทียนเริ่มแข็งเป็นสีเทาตั้งแต่ปลายเท้าลามขึ้นมาถึงหน้าอกพลังโกลาหลในร่างเริ่มสั่นพริ้วเพราะความสับสนทางจิตใจเย่เทียนหลับตาลงน้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านแก้วตาที่เคยหยิ่งพยองข้าผิดไปแล้วในวันนั้นข้าเลือกที่จะเป็นผู้ตัดสินแทนที่จะเป็นผู้รักษาทว่าในความมืดมิดนั้นเองจิตวิญญาณของเขาพลันตระหนักถึงวิถีใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้จากหุบเขาหมอกนิรันดร์วิถีแห่งการยอมรับและแก้ไขความผิดพลาดในอดีตมิใช่โซ่ตรวนแต่มันคือยาวิเศษที่จะขัดเกลาปัจจุบันเย่เทียนลืมตาขึ้นอีกครั้งคราวนี้เนตรดาราสวรรค์แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ดุจดังแสงปัญญาเขามิได้ต่อต้านพลังศิลาแต่กลับใช้ศาสตร์สั่นสะเทือนมวลสารหลอมรวมความเจ็บปวดนั้นเข้ากับลมปราณของตนร่างที่เคยแข็งเป็นหินพลันแตกร่วงหล่นกลายเป็นเพียงฝุ่นผงเย่เทียนขยับมือไม้เท้าไม้ไผ่เคาะลงที่หัวใจของจอมมารศิลาธมิฬอย่างนุ่มนวลข้าจะไม่ทิ้งเจ้าเป็นครั้งที่สองเย่เทียนกระซิบข้าจะสกัดเอาความแค้นออกจากร่างเจ้าและคืนความเป็นคนให้เจ้าเองแสงสีทองนวลอาบไหลไปทั่วถ้ำกลบรัศมีสีดำของจอมมารจนสิ้นนี่มิใช่การสังหารแต่เป็นการกลั่นกรองจิตวิญญาณครั้งใหญ่ที่สุดที่จักรพรรดิโอสถเคยทำมาแรงสั่นสะเทือนจากบททดสอบทางจิตวิญญาณยังไม่ทันจางหายเหล่ายอดฝีมือระดับอาวุโสของสมาคมศิลาโลกันที่เหลืออยู่กว่า 20 คนพุ่งทะยานเข้ามาในโถงถ้ำเมื่อเห็นจอมมารศิลาธมิฬกำลังถูกแสงสีทองของเย่เทียนชำระล้างพวกมันก็แผดเสียงระงมบังอาจหยุดทำลายรากฐานของท่านจอมมารเดี๋ยวนี้พวกมันไม่ได้จู่โจมทีละคนแต่กลับประสานอินร่ายอาคมลับมหาค่ายกลุ่มศิลาถล่มฝาเสาหินยักษ์นับ10 ต้นพุ่งขึ้นจากเพดานถ้ำทิ้งตัวลงมาดุจหาฝนอุกาบาตพร้อมกับพลังงานสีม่วงคล้ำที่บีบอากาศจนหนักอึดดุจแบกจักรวาลไว้บนบ่าเย่เทียนยังคงนิ่งสงบเขาปล่อยไม้เท้าไม้ไผ่ให้ลอยนิ่งอยู่ข้างกายและเป็นครั้งแรกที่เขาค่อยๆกางแขนออกทั้งสองข้างไม่มีการเรียกเตาหลอมจักรพรรดิออกมาอย่างที่เคยทำในอดีตเพราะบัดนี้ร่างกายของเขาคือเตาหลอมที่สมบูรณ์ที่สุดในใต้ล่าสภาวะกายาเตาหลอมนิรันดร์เฉียเซียวเปาหลับตาลงซะเย่เทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มกังวานดุจระฆังจากสวรรค์ทันใดนั้นผิวหนังของเย่เทียนพลันเปลี่ยนเป็นสีทองโปร่งแสงรูขุมขนทุกส่วนของร่างกายเปิดกว้างออกดุจช่องรับพลังงานศาสตร์โอสถไร้ลักษณ์กายาคือเตาหลอมเมื่อเสาหินและพลังทำลายล้างของค่ายกล่นพุ่งเข้าประทะร่างเขาทว่ามันกลับไม่ได้บดขยี้ร่างของเขาให้แหลกลานแต่ว่าถูกดูดกลืนเข้าไปในร่างของเขาอย่างน่าอัศจรรย์พลังงานที่รุนแรงเหล่านั้นหมุนวนอยู่รอบตัวเขาดุจพายุหมุนก่อนจะถูกแรงสั่นสะเทือนในระดับอะตอมที่เขาควบคุมไว้บดเคี้ยวจนละเอียดเป็นไปไม่ได้เขาใช้ร่างกายรับมหาค่ายกลน10 ศิลาด้วยตัวเปล่าแถมยังดูดซับพลังทำลายล้างไปทั้งหมดเหล่าอาวุโสต่างหน้าซีดเผือดพยายามเร่งพลังโจมตีจนกระอักเลือดเย่เทียนยืนตระหง่านอยู่กึ่งกลางพายุทำลายล้างใบหน้าของเขาสงบดุจพระปฏิมาภายในร่างของเขาพลังโกลาหลและความโกรธแค้นของสมาคมศิลากลับถูกเคี่ยวกรำด้วยจิตวิญญาณแห่งการยอมรับเขาไม่ได้เผาผลาญพวกมันด้วยไฟแต่ใช้ความสงบนิ่งกลั่นกรองให้พวกมันเปลี่ยนสภาพการกลั่นเปลี่ยนจากนรกสู่สันติร่างกายของเย่เทียนเริ่มแผ่ไอสีขาวบริสุทธิ์ออกมามันคือพลังงานที่ถูกเปลี่ยนสถานะจากการทำลายกลายเป็นการเยียวยาวิถีของพวกเจ้าคือหินที่แข็งกร้าวแต่หินที่แข็งที่สุดย่อมเปราะบางที่สุดเย่เทียนเอ่ยพลางก้าวเดินอย่างเนิบนาบเขายื่นมือออกไปสัมผัสอากาศที่สั่นไหวพลังงานสีม่วงที่รุนแรงพลันเปลี่ยนเป็นละอองแสงทองอ่อนโยนกระจายไปทั่วถ้ำเมื่อละอองแสงนั้นสัมผัสสิ่งใดความโกรธแค้นในจิตใจของนักฆ่าสมาคมศิลาพลันมอดดับลมปราณที่เคยคุ้มขลังกลับคืนสู่ความสงบชั่วนิรันดร์พ
วกมันต่างทิ้งอาวุธและทรุดเข่าลงกับผืนด้วยดวงตาที่เลื่อนลอยแต่เปี่ยมไปด้วยสันติ แม้แต่จอมมารศิลาธมิฬที่กำลังถูกชำระล้างร่างกายที่เป็นหินสีดำก็เริ่มกระเทาะออกเผยให้เห็นผิวหนังของมนุษย์ที่โหยหาการหลุดพ้นบทสรุปแห่งเตาหลอมไร้รูปเย่เทียนลดมือลงแสงสีทองค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงชายหนุ่มในชุดป่านสีเทาคนเดิมที่ดูไร้พิษสงทว่ารัศมีรอบกายของเขากลับดูลึกล้ำจนไม่อาจอย่างได้เตาหลอมจักรพรรดิที่เขาเคยพึ่งพานั้นบัดนี้ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของเขาจนไม่จำเป็นต้องเรียกใช้อีกต่อไปเตาหลอมที่แท้จริงมิใช่โลหะแต่คือหัวใจที่กว้างพอจะหลอมรวมความทุกข์ของโลกเย่เทียนเดินไปพยุงมุหลงเสวตและเซียวเป่าขึ้นมาทำกลางเหล่าศัตรูที่บัดนี้กลายเป็นเพียงผู้นิ่งสงบในวิถีธรรมทว่าลึกเข้าไปในห้องโถงสุดท้ายกลิ่นอายของศิลานามธรรมซึ่งเป็นแก่นแท้ของโกลาหลในภาคนี้กำลังสั่นสะเทือนเพื่อรอการเผชิญหน้าสุดท้ายบรรยากาศภายในส่วนลึกที่สุดของคุกโลกันพันปีกลับเงียบสงัดอย่างน่าประหลาดผิดกับความบ้าคลั่งที่เพิ่งผ่านพ้นมาเบื้องหน้าของเย่เทียนคือวัตถุรูปร่างไม่แน่นอนที่ลอยนิ่งอยู่เหนือแท่นบูชาหินมันคือศิลานามธรรมแก่นแท้ที่สกัดจากความเกลียดชังและความเจ็บปวดนับหมื่นปีของเหล่าผู้ถูกทอดทิ้งวัตถุนี้ไม่มีรูปร่างที่ตายตัวมันบิดเบี้ยวและแผ่ไอสีดำสนิทที่สามารถกัดกร่อนจิตวิญญาณของเทพเสียนให้กลายเป็นจุนได้ในพริบตาเจ้ามาเพื่อทำลายข้าเหมือนที่ทำกับคนอื่นสินะเสียงกระซิบที่ดูเหมือนเสียงของคนนับพันดังออกมาจากศิลานามธรรมจักรพรรดิโอษฐ์ผู้สูงส่งเจ้าจะใช้เพลิงของเจ้าเผาความเจ็บปวดของพวกเราให้หายไปอีกงั้นหรือเย่เทียนไม่ได้หยิบไม้เท้าขึ้นมาเขาเพียงเดินเข้าไปหาความมืดมิดนั้นด้วยเท้าเปล่าผ้าพันแผลสีเทาที่ปิดดวงตาหลุดล่วงลงเผยให้เห็นเนตรดาราสวรรค์ที่บัดนี้ไร้ซึ่งความดุดันมีเพียงความเมตตาที่ลึกซึ้งการเผชิญหน้ากับแก่นแท้ข้าไม่ได้มาเพื่อทำลายเย่เทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลที่สุดข้าเคยผิดพลาดที่ใช้การตัดสินเป็นเครื่องมือจัดการกับความมืดแต่ครั้งนี้ข้ามาเพื่อรับฟังพวกเจ้าเย่เทียนยื่นมือออกไปสัมผัสไอสีดำที่แหลมคมดุจใบมีดความเจ็บปวดแล่นเข้าสู่ร่างกายของเขาในทันทีรอยสักมังกรโกลาหลที่แขนขวากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเพื่อกระตุ้นให้เขาทำลายศัตรูทว่าเย่เทียนกลับใช้อำนาจแห่งวิถีโอษฐ์นิรันดร์สยบมันไว้เขาไม่ได้ใช้กำลังไม่ได้ใช้ค่ายกลแต่เขาใช้ร่างกายที่กลั่นจนเป็นกายาเตาหลอมเปิดรับความเกลียดชังทั้งหมดของศิลานามธรรมให้ไหลเข้ามาในร่างของตนเองวิถีโอษฐ์นิรันดร์การกลั่นความว่างเปล่ามู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่ามองดูด้วยใจระทึกร่างของเย่เทียนสั่นสะท้านผิวหนังของเขาเริ่มมีรอยแตกร้าวคล้ายหินที่กำลังจะพังทลายทว่าในความเจ็บปวดนั้นกลับมีแสงสีนวลตาแผ่ออกมาจากหัวใจของเขาเย่เทียนกำลังทำการปรุงยาครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาไม่ได้ปรุงสมุนไพรแต่เขากำลังปรุงจิตวิญญาณของโลกใบนี้เขาเปลี่ยนความเกลียดชังให้กลายเป็นความเข้าใจเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นประสบการณ์และเปลี่ยนโกลาหลให้กลายเป็นความสงบตึกตึกตึกเสียงหัวใจของเย่เทียนเต้นสอดประสานกับจังหวะของจักรวาลศิลานามธรรมที่เคยบิดเบี้ยวเริ่มนิ่งสงบลงไอสีดำค่อยๆจางหายไปและกลายเป็นผลึกแก้วใสบริสุทธิ์ที่บรรจุแสงดาวดวงเล็กๆไว้ภายในนี่คือรสชาติของความรักงั้นหรือเสียงกระซิบสุดท้ายจากศิลาแผ่วเบาก่อนจะสลายเป็นละอองแสงกระจายไปทั่วหุบเขาอวสานชำระล้างไอพิษและคำสาปทั้งหมดจนสิ้นคืนสู่ความสันโดษจอมมารศิลาธมิฬที่บัดนี้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ที่ชราภาพคุกเข่าลงแทบเท้าเย่เทียนด้วยน้ำตาที่นองหน้าท่านทำสำเร็จแล้วท่านให้โอกาสข้าได้เริ่มใหม่เย่เทียนประคองชายชราขึ้นอย่างอ่อนโยนจากนี้ไปจงใช้ชีวิตเพื่อดูแลพฤกษาในหุบเขาแห่งนี้เถิดนั่นคือยาขนานสุดท้ายที่เจ้าต้องกินเมื่อทุกอย่างสงบลงเย่เทียนหันไปมองมู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าเขาหยิบผ้าปานสีเทาผืนใหม่ขึ้นมาพันปิดเนตรดาราสวรรค์ไว้ตามเดิมเขากลับมาเป็นหมอตาบอดผู้สันโดษอีกครั้งเรากลับบ้านกันเถอะเย่เทียนกล่าวพร้อมรอยยิ้มจางๆทั้งสามเดินออกจากคุกโลกันพันปีมุ่งหน้ากลับสู่หมู่บ้านสันติวารี
ที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยความร่วมมือของชาวเมืองที่เขาเคยช่วยไว้ เย่เทียนไม่ได้นำเตาหลอมจักรพรรดิออกมาสำแดงเดชอีกต่อไปพลังของเขาถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนยิ่งกว่าเดิมท่ามกลางสายหมอกที่คลี่คลายลงเสียงไม้เท้าไม้ไผ่กระทบดินยังคงดังเป็นจังหวะเนิดนาบตึกตึกตึกเป็นบทเพลงที่ไม่มีใครได้ยินทว่าโลกทั้งใบกลับสั่นสะเทือนด้วยสันติภาพที่แท้จริง